เราจะต้องพูดและทำอะไรเมื่อต้องเผชิญหน้ากับการต่อรองคุณผู้ฟังอยากมีความสามารถในการทำให้คนอยากพ่นข้อมูลหรือในภาษาการเจรจาเขาเรียกว่าสำรอกข้อมูลออกมาให้คุณไหมครับหากคุณอยากจะรู้ความต้องการของเขาคุณอยากจะรู้สิ่งที่อยู่ในใจของเขาแล้วคุณมีความสามารถในการดึงข้อมูลเหล่านั้นมาด้วยคุณอยากได้วิธีนั้นไหมครับการถูกปฏิเสธคือเครื่องยืนยันความได้เปรียบของคุณ ก่อนที่เราจะเริ่มบทเรียนหนังสือเล่มนี้ครับผมอยากให้ทุกท่านลองคิดถึงช่วงเวลาที่คุณจำเป็นจะต้องไปเจรจาต่อรองจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ครับการต่อราคาการขอขึ้นเงินเดือนหรือการเจรจาต่อรองอะไรก็ตามที่มันมีอิทธิพลกับผลลัพธ์ในชีวิตของคุณผู้ฟังเองถ้าให้ผมทายนะครับมันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกอึดอัดแล้วก็กลัวว่าจะได้ผลลัพธ์อย่างที่ตัวเองต้องการหรือเปล่าถูกต้องไหมครับ เรามายอมรับความจริงอย่างหนึ่งกันครับว่าการเจรจาคือสิ่งที่ทำให้เราอึดอัดมากที่สุดดังนั้นหนังสือเล่มนี้แหละครับจึงเป็นเหตุผลสำคัญที่มีอิทธิพลมากกับชีวิตความสำเร็จของทุกท่านเราจะต้องพูดและทำอะไรเมื่อต้องเผชิญหน้ากับการต่อรองผมอยากให้คุณผู้ฟังลองนึกถึงกรณีศึกษาหนึ่งนะครับซึ่งมาจากหนังสือเล่มนี้แล้วผมเชื่อว่าถ้าไม่เคยอ่านหนังสือเล่มนี้มาก่อนคุณจะไม่รู้วิธีลองคิดถึงภาพว่าคุณกำลังนั่งอยู่ แล้วสักพักหนึ่งก็มีใครสักคนโทรมาหาคุณครับหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าพวกเขาจับตัวลูกของคุณไว้แล้วขอให้คุณส่งเงินมาให้พวกเรา1,000,000 บาทไม่อย่างนั้นลูกคุณจะตายสมมุติว่าคุณมีลูกของคุณโดนลักพาตัวแล้วโดนเรียกค่าไถ่คำถามคือหากคุณผู้ฟังจะต้องเจอสถานการณ์นี้จริงๆคุณคิดว่าคุณจะทำอย่างไรครับ และนี่คือกรณีศึกษาที่เกิดขึ้นนะครับหากไม่เคยเจอหนังสือเล่มนี้เราก็อาจจะพยายามต่อราคาหรืออาจจะจ่ายเงินให้เขาไปเลยเพื่อที่ว่าชีวิตลูกของเราย่อมสำคัญกว่าเงินอยู่แล้วแต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับผู้เขียนท่านนี้คุณคริสวอสหนึ่งในเหตุการณ์นั้นครับตอนนั้นคุณคริสวอสได้มีโอกาสเข้าไปพูดคุยกับคนที่มีความสามารถในการเจรจาคนหนึ่งเขาเริ่มเปิดประโยคแบบนี้ครับเราจับตัวลูกชายคุณไว้แล้ววอส ส่งเงินมาให้เรา1,000,000 ดอลลาร์ไม่อย่างนั้นลูกคุณจะตายผมเป็นโจรลักพาตัวคุณจะทำอย่างไรครับวอสคุณคริสวอสครับรู้สึกหวั่นวิตกมาสักพักหนึ่งเพราะไม่เคยต้องมารับมืออะไรแบบฉุกละหุกแบบนี้ทว่านี่คือสิ่งที่เขาคาดการเอาไว้แล้วว่ามันจะเกิดขึ้นตอนนั้นครับคนที่จำลองเป็นโจรก็บอกว่าเร็วสิเอาเงินมาให้เราไม่งั้นเราจะเชือดคอลูกชายคุณเดี๋ยวนี้เลย และนี่คือสิ่งที่คุณคริสวอสตอบสนองไปครับนี่คืออดีตนักเจรจาของ FBI นะครับคุณคริสวอสบอกไปว่าผมจะจ่ายเงินให้คุณได้อย่างไรกันล่ะครับนี่คือการเปิดประโยคของคุณวอสครับแต่หลังจากนั้นคนที่จำลองเป็นโจรก็อึ้งเหมือนกันแล้วก็กลับมาวางมาดอีกครั้งหนึ่งเขาก็บอกว่างั้นคุณก็โอเคใช่ไหมถ้าเราจะฆ่าลูกคุณเดี๋ยวนี้คุณวอสก็ตอบว่าขอโทษนะครับแต่ผมจะรู้ได้อย่างไรว่าลูกของผมยังไม่ตายและผมจะให้เงินคุณได้อย่างไรถ้าผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกของผมยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าและสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นคือคนที่จำลองเป็นโจรลักพาตัวครับก็ไปต่อไม่เป็นนี่คือหนึ่งในกรณีศึกษาที่สำคัญมากครับ และคุณผู้ฟังได้เห็นเคล็ดวิชาบางอย่างที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ไปแล้วเอาล่ะครับและเดี๋ยวหลังจากนี้คุณผู้ฟังจะรู้เลยว่ามันมีกลเม็ดเล็กๆน้อยๆซึ่งมันมีอิทธิพลมากในทุกการเจรจาเรามาเริ่มที่ข้อแรกก่อนครับทุกท่านเชื่อไหมครับว่าชีวิตของเราคือการเจรจาต่อรองผมอยากให้คุณปล่อยตัวประกันผมอยากให้คุณยอมรับสัญญามูลค่าเท่านี้ผมอยากซื้อรถคันนั้นในราคาส่วนลดเท่านี้ผมอยากให้คุณขึ้นเงินเดือนให้ผม10%หรือแม่อยากให้ลูกเข้านอนตอน3 ทุ่มทั้งหมดมีการเจรจาเข้ามาเกี่ยวข้องครับดังนั้นคนที่รู้วิชานี้จะได้เปรียบมากในการรวบรวมข้อมูลและใช้ข้อมูลนั้นในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมมนุษย์เป้าหมายสำคัญของการเจรจาครับมีอยู่2 อย่างซึ่งตรงนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟัง
จดไว้ได้ยิ่งดีครับเป้าหมายของการเจรจาต่อรองมีอยู่2อย่าง 1. คือการรวบรวมข้อมูลและ 2. การใช้ข้อมูลนั้นในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมมนุษย์เราอาจจะเคยคิดภาพว่าการเจรจาคือการปะทะหรือการเอาผลประโยชน์มาหรือหาผลประโยชน์ที่ลงตัวแต่จริงๆมีแค่2อย่างที่สำคัญที่สุดจริงๆครับสำหรับหนังสือเล่มนี้คือการรวบรวมข้อมูลและใช้ข้อมูลนั้นสร้างการเปลี่ยนแปลงในหนังสือ Omega 3 Effects ที่นายแพทย์เจมส์เซียร์สกับวิลเลียมเซียร์สได้เขียนนะครับมีอยู่เรื่องหนึ่งที่เป็นเหตุผลในการที่ทำให้ผมตัดสินใจดูแลสมองมาจนถึงทุกวันนี้และผมอยากจะนำบทเรียนนั้นมาเล่าให้ทุกท่านฟังครับเขากล่าวเอาไว้ครับว่าโอเมก้า3เป็นกุญแจสำคัญในการชะลอความเสื่อมของสมองช่วยสมองให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมไปถึงส่งเสริมความสามารถในการเรียนรู้ด้วยจัดระเบียบความคิดได้ดีขึ้นก็เป็นหนึ่งในสรรพคุณนั้นและที่สำคัญครับช่วยให้เรามีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ได้สูงขึ้นซึ่งผมเองครับเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของสมองและความคิดที่กระจ่างผมเลยเลือกทานโอเมก้า3ที่มีคุณภาพจากโอเมก้า3 Norway Daily จากแบรนด์ Quality ครับที่ผมฝากใจให้เขาดูแลสมองของผมเพื่อประสิทธิภาพการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดจาก Quality ทุกท่านสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.clarity.asia/thelibraryomega3 หรือกดที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยครับเดี๋ยวพวกเราจะวางไว้ให้ครับเรามาเริ่มที่เฟสที่1ครับ The amount of fundamental of negotiation ต่อไปนี้คือพื้นฐานในการเจรจาในการสื่อสารนะครับข้อแรกก็คือ be aware of bias ว่ากันว่าครับคุณผู้ฟังคิดว่าลึกๆแล้วมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกขับเคลื่อนด้วยเหตุผลหรืออารมณ์มากกว่ากันครับคุณคิดว่าอย่างไรครับความจริงนะครับมนุษย์ถึงอย่างไรก็ตามก็ยังถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกปกครองด้วยธรรมชาติและธรรมชาติสร้างสิ่งมีชีวิตด้วยความสามารถในการเอาตัวรอดมาก่อนแต่มีเพียงเผ่าพันธุ์มนุษย์หรือเผ่าพันธุ์ที่คล้ายคลึงกับมนุษย์ที่มีสมองส่วนนีโอคอร์เทกซ์ซึ่งเป็นสมองที่ว่าด้วยเรื่องของเหตุและผลแต่ถึงอย่างไรก็ตามแรงขับเคลื่อนในการเอาตัวรอดหรือสัญชาตญาณยังรุนแรงกว่าเหตุและผลเสมอครับสิ่งนี้กำลังบอกอะไรเราครับด้วยความที่มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ความรู้สึกเป็นหลักสิ่งที่มันตามมาด้วยแน่นอนก็คืออคติครับอคติของมนุษย์ครับว่ากันว่ามีอยู่คร่าวๆประมาณ150กว่าตัวยกตัวอย่างเช่น confirmation bias อคติยืนยันเช่นถ้าผมเชื่ออะไรอย่างหนึ่งผมก็จะรับข้อมูลที่สอดคล้องกับความเชื่อของผมมากกว่าข้อมูลที่ขัดแย้งกับความเชื่อของผมไม่ว่าผมจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามอคติตัวที่2ก็คือ halo effect แล้วกันครับอคติตัวนี้ก็คือสมมติใครคนนึงแต่งตัวดูดีเรามักจะประเมินด้านอื่นๆของเขาในทางบวกมากกว่าความเป็นจริงได้ง่ายมากก็คือการตัดสินในเว็บแรกนั่นเองอคติอีกตัวหนึ่งที่มันเด่นๆก็คือ gullibility bias ว่ากันว่าเมื่อมนุษย์ได้รับสื่อหรือสารใดบ่อยๆในตอนแรกเขาอาจจะไม่เชื่อแต่ถ้าหากเขายังได้รับสารนั้นบ่อยๆเขาอาจจะเชื่อเพราะมันมีอคติหลายตัวมากที่ขับเคลื่อนมนุษย์อยู่ดังนั้นกฎข้อแรกในการเจรจาก็คือเราจะต้องทำความเข้าใจแรงขับเคลื่อนทางสัญชาตญาณของมนุษย์นั่นเองครับทีนี้เรามาดูข้อที่2คุณผู้ฟังเข้าใจหลักสำคัญแล้วนะครับว่าถึงอย่างไรก็ตามเราก็ยังใช้อารมณ์ความรู้สึกเป็นหลักซึ่งผมขอไม่บอกว่ามันดีหรือไม่ดีแล้วกันครับทุกอย่างมีดีในแบบของมันมีเหตุผลในแบบของมันเพียงแค่ว่าเราใช้เหตุผลทางธรรมชาตินั้นมาสร้างความได้เปรียบในการเจรจาของเราข้อที่2ก็คือ how to get what you want without confronting คุณผู้ฟังครับทำอย่างไรเราถึงจะได้สิ่งที่ต้องการโดยไม่ต้องสร้างความขัดแย้งนี่คือคีย์ที่สำคัญมากครับซึ่งผมจำได้ว่าผมเคยทำไว้ในหนังสือชุดแรกของหนังสือเล่มนี้เลยเพียงแค่ว่าหนังสือเล่มนี้เราจะเอามาแผ่ขยายมากขึ้นก่อนอื่นครับมันจะมีอยู่4ข้อหลักๆที่ถ้าคุณผู้ฟังสามารถฝึกได้ผมอยากให้ฝึก4ข้อนี้ข้อที่1เรียนรู้การใช้น้ำเสียงทั้ง2รูปแบบครับในการเจรจาต่อรอง
ความสามารถในการส่งอิทธิพลต่อความรู้สึก1คือบุคลิก2คือน้ำเสียงและ3คือคำพูดเรามาเริ่มที่น้ำเสียงครับน้ำเสียงที่คุณควรใช้ให้เป็นมีอยู่2แบบน้ำเสียงแบบแรกก็คือน้ำเสียงเวลาคุณคุยกับเพื่อนน้ำเสียงเวลาที่คุณรู้สึก positive หรือมีอารมณ์ด้านบวกเวลาเราไปเจอใครก็ตามเราก็อยากที่จะส่งมอบพลังงานบวกให้เขาอย่างเสียงที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ครับเสียงมันอาจจะทุ้มนิดนึงนะครับแต่นี่คือเสียงที่เป็น positive ของผมแล้วหรือถ้าอยากให้มากกว่านี้ก็คือนี่แหละครับคือเสียงที่มันเป็น positive ของผมมากเลยและผมเชื่อว่ามันทำให้คุณผู้ฟังมีอารมณ์ที่ดีมากขึ้นอันนี้คือน้ำเสียงแบบที่1ส่วนน้ำเสียงแบบที่2ครับหนังสือเล่มนี้บอกไว้ว่าเป็นน้ำเสียงดีเจตอนกลางคืนน้ำเสียงตัวที่2นี้จะเหมาะมากในการเจรจาที่มีความสำคัญและคุณรู้สึกว่ามันมีความซีเรียสหรือมีความจริงจังระดับหนึ่งน้ำเสียงแบบที่2มันจะเป็นแบบนี้ครับมันจะทุ้มมันจะช้าสมมุติหากผมอยากจะต่อราคาสินค้ากับคุณผู้ฟังผมเป็นเจ้าขององค์กรและผมอยากจะสั่งคุณในฐานะเป็นซัพพลายเออร์ผมอยากจะได้ผลิตภัณฑ์ของคุณครับในส่วนลด 50%คุณคิดว่าอย่างไรบ้างกับข้อเสนอนี้คุณพอจะแนะนำผมได้หรือเปล่าอันนี้คือน้ำเสียงแบบที่2ซึ่งมันจะทุ้มถูกต้องไหมครับน้ำเสียงเพียง2แบบนี้คุณสามารถเอาไปใช้ได้ตัวแรกอาจจะเป็นการสร้างพันธมิตรการสร้างมิตรไมตรีแต่ตัวที่2คุณอาจจะเอาไปใช้ในตอนที่ต้องเจรจาต่อรองทีนี้เรามาดูองค์ประกอบตัวที่2ครับ Fundamental ตัวที่2การเปิดประโยคด้วยการขออนุญาตนะครับหรือขอโทษนะครับคือการมอบอำนาจให้อีกฝ่ายและมันจะเป็นสิ่งที่ดีมากหากคุณเอาไปใช้ในการเจรจายกตัวอย่างเหมือนเดิมเลยครับสมมุติผมจะต่อราคาสินค้ากับคุณผู้ฟังขออนุญาตนะครับพอดีผมเห็นว่าตอนนี้ผมมีงบประมาณอยู่เพียงแค่ 10,000แล้วข้อเสนอที่คุณให้มาคือ 15,000พอจะลดราคาให้หน่อยได้ไหมครับการเปิดประโยคด้วยการขออนุญาตนะครับคือการทลายอีโก้คนครับทีนี้คุณอาจจะใช้คำว่าขอโทษนะครับในกรณีที่คุณรู้สึกไม่เห็นด้วยเวลาที่อีกฝ่ายสื่อสารอะไรมาสมมติคุณผู้ฟังทำงานในบริษัทครับแล้วมีหัวหน้าของคุณเอางานที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ค่อย make sense ที่คุณจะทำและเขาบอกว่าเนี่ยอยากให้คุณทำให้เสร็จภายในวันศุกร์นี้คุณก็อาจจะพูดแบบนี้ครับขอโทษนะครับงานนี้อยากให้ผมส่งวันศุกร์นี้เหรอครับพอคุณเปิดประโยคด้วยคำว่าขอโทษนะครับอีกฝ่ายจะรับฟังคุณมากขึ้นครับอันนี้คือฟันดัมเมนทัลที่2เรามาดูฟันดัมเมนทัลที่3ผมชอบข้อนี้มากแล้วมันง่ายมากๆครับผมอยากให้คุณผู้ฟังเริ่มต้นทำให้เร็วที่สุดเพราะไม่ฉะนั้นมันจะลืมครับการเรียนแบบคำพูดย้อนกลับไปเหมือนเดิมครับสมมติคุณผู้ฟังกำลังทำงานอยู่แล้วมีหัวหน้างานมามอบหมายงานที่คุณไม่อยากจะทำเขาก็อธิบายว่าสมมุติให้คุณเขียนหนังสือผมอยากให้คุณเขียนหนังสือเล่มนี้ให้เสร็จภายในวันพุธนี้แล้วส่งต่อไปให้กับกองบรรณาธิการให้หน่อยวิธีเรียนแบบคำพูดจะเป็นแบบนี้ครับส่งต่อไปให้กองบรรณาธิการเหรอครับหรือให้ผมเขียนหนังสือเหรอครับเรียนแบบคำพูด 4-5 คำสุดท้ายที่อีกฝ่ายเอ่ยมาแล้วก็ปิดท้ายด้วยคำว่าเหรอครับและหลังจากนั้นคุณไม่ต้องพูดอะไรต่อครับอีกฝ่ายจะให้ข้อมูลคุณเพิ่มผมจะยกกรณีศึกษาหนึ่งมาจากหนังสือเล่มนี้นะครับมีพนักงานคนหนึ่งของบริษัทกำลังทำงานอยู่แล้วมีหัวหน้างานคนหนึ่งซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่ชอบสั่งงานแล้วชิ่งครับในตอนนั้นครับหัวหน้างานเข้ามาในห้องแล้วก็บอกกับพนักงานคนนี้ว่าช่วยเตรียมเอกสารทุกฉบับอย่างละ2 ชุดพนักงานคนนี้ก็เลยใช้กลเม็ดนี้ครับตอบกลับไปว่าขอโทษนะครับฉบับละ2 ชุดเหรอครับหลังจากนั้นเขาก็นิ่งเงียบสักพักหนึ่งหัวหน้าก็ตอบใช่ชุดหนึ่งสำหรับเราอีกชุดสำหรับลูกค้าพนักงานคนนี้ก็ใช้วิธีแบบเดิมเลยครับขอโทษนะครับคุณหมายถึงว่าลูกค้าขอเอกสารจากเราชุดหนึ่งและเราต้องมีอีกชุดไว้ใช้กันเองใช่ไหมครับหัวหน้าคนนั้นก็บอกว่าผมจะเช็คกับทางลูกค้าให้ก็แล้วกันจริงๆพวกเขาไม่ได้ขอมาแต่ผมอยากได้เอกสารที่เป็นกระดาษ
พนักงานคนนั้นก็ตอบครับว่าได้เลยครับขอบคุณที่ช่วยเช็คกับลูกค้าให้นะครับคุณอยากให้เก็บเอกสารของเราไว้ที่ไหนเพราะตอนนี้ห้องเก็บเอกสารไม่เหลือที่ว่างแล้วหัวหน้างานคนนั้นก็บอกไม่เป็นไรคุณเอาไปเก็บไว้ที่ไหนก็ได้และพนักงานคนนี้ครับก็ใช้วิธีที่แสบมากก็คือที่ไหนก็ได้หรอครับหลังจากนั้นหัวหน้างานก็ยิ่งเงียบครับเพราะรู้สึกว่าตัวเองจะต้องเริ่มมาคิดวิธีหาทางเก็บเอกสารเขาก็เลยตอบไปเลยครับงั้นจริงๆคุณเอาไปเก็บไว้ในห้องทำงานผมก็ได้จนเวลาผ่านไปครับหัวหน้างานคนนั้นก็เพิ่งโทรมาบอกว่าแค่สำรองไฟล์เอกสารไว้2ชุดก็พอแล้วไม่ต้องปริ้นเป็นเอกสารเป็นแผ่นคุณผู้ฟังเห็นการใช้กลยุทธ์การเรียนแบบคำพูดไหมครับพอคุณใช้กลยุทธ์เรียนแบบคำพูดเสร็จให้ลองนิ่งอย่างน้อย 4-5 วินาทีหลังจากที่คุณเรียนแบบคำพูดจำได้ไหมครับการเจรจามีอยู่2อย่างที่สำคัญ1คือการรวบรวมข้อมูลและ2คือการใช้ข้อมูลนั้นในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนเพียงแค่4วิธีนี้ก็เพียงพอแล้วครับในการที่จะทำให้คุณมีความสามารถในการเจรจาต่อรองคุณจะเห็นได้ว่าพนักงานคนเมื่อกี้ไม่ได้ไปโต้แย้งไม่ได้ไปโต้เถียงอะไรเลยเพียงแค่ใช้คำถามเปิดประโยคด้วยการขออนุญาตการใช้น้ำเสียงรวมไปถึงการเรียนแบบคำพูดและการไม่กลัวความเงียบครับอันนี้คือเฟสที่1และผมอยากให้คุณผู้ฟังลองนำไปฝึกดูนะครับมันจะมีอิทธิพลมากในการสื่อสารของทุกท่านทีนี้เรามาดูเฟสที่2 acknowledgement การแปะป้ายครับผมอยากจะถามแบบนี้ก่อนแล้วกันครับคุณผู้ฟังอยากมีความสามารถในการทำให้คนอยากพ่นข้อมูลหรือในภาษาการเจรจาเขาเรียกว่าสำรอกข้อมูลออกมาให้คุณไหมครับหากคุณอยากจะรู้ความต้องการของเขาคุณอยากจะรู้สิ่งที่อยู่ในใจของเขาแล้วคุณมีความสามารถในการดึงข้อมูลเหล่านั้นมาด้วยคุณอยากได้วิธีนั้นไหมครับวิธีนี้ครับเราเรียกชื่อกันว่าการแปะป้ายครับเดี๋ยวทุกท่านจะเข้าใจมันฟังดูซับซ้อนครับแต่จริงๆมันง่ายมากเพราะมันเชื่อมตรงกับจิตวิทยาของคุณเองคำว่าดูเหมือนว่าฟังดูแล้วสงสัยว่าคำเหล่านี้คือคำทรงพลังที่จะทำให้คุณรู้วิธีดึงข้อมูลจากคนการเจรจาของคุณจะมีประสิทธิผลหรือไม่ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีความสามารถในการดึงข้อมูลขนาดไหนเรามาลองดูตัวอย่างของกรณีศึกษาจากหนังสือเล่มนี้นะครับผมอยากให้คุณผู้ฟังลองนึกภาพว่าคุณกำลังนั่งอยู่แล้วมีเพื่อนของคุณอาจจะเป็นแฟนของคุณก็ได้ครับวันนี้เขาหงุดหงิดมากเลยแล้วเขาเดินเข้ามาในห้องแล้วคุณก็อยากรู้ว่าเขาเป็นอะไรคุณผู้ฟังคิดว่าคุณจะทำอย่างไรครับเพื่อที่จะให้เขาบอกข้อมูลว่าทำไมเขาถึงดูหงุดหงิดขนาดนั้นคุณจะใช้วิธีไหนครับวันนี้เป็นอะไรวันนี้เป็นยังไงบ้างหรือเล่าให้ฟังหน่อยหรือคุณอาจจะหงุดหงิดกลับไปด้วยทำไมทำหน้าหงุดหงิดแบบนั้นทีนี้เรามาดูวิธีการแปะป้ายครับวิธีนี้คุณจะไม่กระทบกระทั่งกับใครเลยแถมยังทำให้อีกฝ่ายรู้สึกสบายใจที่จะได้คุยกับคุณด้วยสมมุติผมนั่งอยู่ในห้องแล้วอาจจะมีเพื่อนของผมหรือแฟนของผมเดินเข้ามาแล้วเขาดูหงุดหงิดมากเลยหากผมจะใช้วิธีการแปะป้ายสิ่งที่ผมจะพูดออกไปจะเป็นแบบนี้ครับดูเหมือนว่าวันนี้คุณหงุดหงิดนะดูเหมือนว่าวันนี้จะไม่ใช่วันของคุณนะตอนนี้ดูแล้วคุณดูอารมณ์ไม่ค่อยจอยเท่าไหร่พอจะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคุณผู้ฟังจะสังเกตได้ว่าประโยคแรกที่ผมใช้คือการแปะป้ายดูเหมือนว่าคุณดูหงุดหงิดนะทุกท่านครับนี่คือหนึ่งในวิธีที่ทรงพลังมากในการดึงข้อมูลจากคนหนึ่งในกรณีศึกษาจากหนังสือเล่มนี้ครับมีเซลล์คนหนึ่งต้องการขายยาให้กับหมอเป็นยารักษาโรคนะครับซึ่งจะขายกับหมอที่มีความสามารถในการสั่งจ่ายให้กับคนไข้และหมอคนนี้ครับขายเท่าไหร่ก็ไม่ซื้อจนกระทั่งถึงช่วงสุดท้ายเซลล์คนนี้ได้มีโอกาสได้ไปคุยกับหมอคนนั้นแล้วหมอคนนั้นเขาก็เล่าว่าตอนนี้เขากำลังดูแลคนไข้คนนี้อยู่และในช่วงก่อนหน้านี้ก็มีคนไข้หลายคนเจอเคสนี้แล้วมันเป็นเคสที่ยากมากเลย
สิ่งที่เซลล์คนนั้นที่มีจุดประสงค์ในการอยากจะขายยารักษาโรคให้กับหมอเซลล์คนนั้นไม่ได้นำเสนอขายยาครับแต่เขาใช้วิธีการแปะป้ายดังต่อไปนี้ครับเซลล์คนนั้นก็บอกหมอคนนั้นว่าช่วงนี้งานคุณยุ่งดูคุณใส่ใจกับคนไข้แต่ละรายมากเลยนะครับและสักพักครับหมอคนนั้นก็บอกออกมาอ๋อก็ส่วนใหญ่แล้วผมก็ทำงานประมาณนี้แหละครับเพราะก็มีหมอหลายคนที่มองข้ามคนไข้ผมเลยรู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ของผมที่จะต้องดูแลคนไข้เหล่านี้การเปิดประโยคแบบนี้ทำให้เซลล์คนนั้นได้ข้อมูลจากหมอมามากขึ้นและเขาได้ trust มาครับความเชื่อใจและแน่นอนว่าหลังจากนั้นเซลล์คนนี้ก็สามารถส่งมอบยาให้คุณหมอคนนี้ซื้อได้สำเร็จเพราะหนึ่งในการเจรจาคือการสร้างความเชื่อใจซึ่งกันและกันนั่นเองครับนี่แหละครับคือเฟสที่2ที่เราพูดถึงกันคือการแปะป้ายต่อไปเรามาพูดถึงข้อที่2กันสมมติคุณผู้ฟังถึงเวลาที่จะต้องเจรจาครับแล้วการเจรจานี้มันจริงจังถึงขนาดที่ว่าคุณกำลังเผชิญหน้ากับความขัดแย้งคุณรู้สึกอึดอัดคุณเริ่มรู้สึกกลัวคำถามก็คือในช่วงเวลาแบบนั้นคุณจะต้องพูดแล้วคุณจะต้องทำอะไรต่อไปนี้คือวิธีเผชิญหน้าเมื่อต้องรับมือกับมุมมองเชิงลบนะครับยกตัวอย่างครับสมมุติคุณผู้ฟังเป็นผู้รับเหมารายใหญ่คนหนึ่งแล้วคุณจำเป็นที่จะต้องร่วมงานกับผู้รับเหมารายย่อยก็คือคุณไปรับงานมาจากลูกค้าและคุณก็เอางานนี้ให้กับผู้รับเหมารายย่อยทำต่อเอาซอร์สงานนั่นเองและทีนี้ครับมันเกิดความขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัวคุณอาจจะไม่สามารถทำตามข้อตกลงไว้ในตอนแรกได้เพราะหนึ่งในความจำเป็นบางอย่างอาจจะเป็นเศรษฐกิจเปลี่ยนไปลูกค้าเปลี่ยนใจคุณก็เลยจะต้องเอาสิ่งนี้ไปสื่อสารกับผู้รับเหมารายย่อยและเขาก็ไม่พอใจคุณต่อไปนี้ครับคือวิธีที่คุณจะต้องเอาไปใช้เพื่อที่จะสร้างความเชื่อใจกลับมาเหมือนเดิมจงเริ่มต้นด้วยการชิงกล่าวถึงความคิดเชิงลบหากคุณกำลังเจอการเจรจาที่มีความขัดแย้งครับผมจะแนะนำแบบนี้นะครับสมมุติคุณผู้ฟังเป็นผู้รับเหมารายใหญ่แล้วมีคนบางคนมีผู้รับเหมารายย่อยมองว่าคุณเนี่ยเอาเปรียบสิ่งที่คุณจะต้องทำต่อจากนั้นก็คือเดินเข้าไปคุยกับเขาแล้วก็เปิดประโยคแบบนี้ครับดูแล้วคุณอาจกำลังรู้สึกว่าเราปฏิบัติกับคุณอย่างไม่เป็นธรรมแถมยังเปลี่ยนข้อตกลงครั้งใหญ่และเราทราบดีว่าคุณคาดหวังว่าจะได้ดูแลงานนี้ตามที่สัญญาไว้ดังนั้นก่อนที่เราจะเริ่มพูดคุยกันเรื่องนี้มีอะไรอยากจะบอกพวกเราเพิ่มเติมก่อนไหมครับเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับว่ารูปแบบประโยคเมื่อกี้มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้างคุณอาจจะรู้สึกว่าเราปฏิบัติกับคุณอย่างไม่เป็นธรรมสิ่งนี้คืออะไรครับการแปะป้ายนั่นเองเมื่อเราไปเจรจาในเรื่องที่มีความขัดแย้งและอีกฝ่ายอาจกำลังโกรธหรืออาจกำลังขุ่นเคืองเราการที่เราสามารถแปะป้ายว่าเขาอาจกำลังรู้สึกแย่กับบางเรื่องอยู่สิ่งนี้ครับจะทำให้การเจรจานั้นมีความได้เปรียบสำหรับคุณผู้ฟังมากขึ้นครับเพราะคุณแปะป้ายไปแล้วอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเขากำลังคุยกับคนที่พร้อมรับฟังเขานั่นเองเห็นไหมครับนี่คือพลังอำนาจของการแปะป้าย และนี่ก็คือหนึ่งในกรณีศึกษาที่เกิดขึ้นจริงครับสุดท้ายเลย2ฝั่งนี้ทั้งผู้รับเหมารายใหญ่และผู้รับเหมารายย่อยก็จบกันด้วยดีด้วยความสามารถในการแปะป้ายความรู้สึกเชิงลบก่อนทีนี้เรามาดูเฟสที่3ครับผมจะชั่งดาวหรือลงรายละเอียดมากขึ้นในการเจรจานะครับหนึ่งในโมเดลที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังทำความเข้าใจซึ่งมันจะถูกพูดถึงบ่อยมากในการสื่อสารซึ่งเป็นโมเดลที่ผมเรียบเรียงมาเองนะครับโมเดลนั้นชื่อว่าลิก้าโมเดลครับลิก้าโมเดลก็คือหนึ่งในเฟรมเวิร์กการสื่อสารที่ทรงพลังสามารถสร้าง trust และเอาไปใช้ในทุกการเจรจาได้โมเดลนี้ครับจะประกอบไปด้วยพฤติกรรมอยู่5ตัวก็คือ L I C A R อ่านว่าลิก้านั่นเองตัว L ก็คือ listen ครับความสามารถในการฟังของคนคือกุญแจที่สำคัญมากไม่ว่าจะเป็นการเจรจาการสานสัมพันธ์หรือการสร้างความเชื่อใจกับเพื่อนมนุษย์คนที่ฟังเก่งจริงๆครับจะไม่ได้ฟังเพียงแค่คำพูดแต่จะฟังถึงบุคลิกของเขาฟังถึงน้ำเสียงของเขาฟังถึงการเปลี่ยนผ่านทางอารมณ์ที่เกิดขึ้นหรือฟังแม้กระทั่งม่านตา
ทีนี้คำว่าฟังในที่นี้จะไม่ใช่แค่หูแล้วครับแต่มันคือการรับสารเข้ามายิ่งคุณมีความสามารถในการฟังเก่งมากเท่าไหร่คุณจะยิ่งมีความสามารถในการรวบรวมข้อมูลมามากขึ้นเท่านั้นและเมื่อคุณมีข้อมูลมากขึ้นคุณย่อมได้เปรียบในการเจรจาถูกต้องไหมครับอันนี้คือตัว L ครับอันที่2คือตัว I infect ผมอยากให้คุณผู้ฟังดูถึงพลังงานที่มันเกิดขึ้นนะครับผมอยากให้คุณมองผมมากเลยตอนนี้คุณผู้ฟังครับอันนี้คือหนึ่งในการส่งพลังงานที่มันเกิดขึ้นระหว่างการสื่อสารคุณเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมครับกับอีกแบบหนึ่งครับคุณผู้ฟังครับนี่คือหนึ่งในการส่งพลังงานที่เกิดขึ้นในการสื่อสารความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นเป็นอย่างไรบ้างครับพอจะบอกผมได้หรือเปล่าคุณผู้ฟังจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนไปของพลังงานถูกต้องไหมครับเขาเรียกว่า infect ครับสิ่งที่ผมทำเมื่อกี้เรียกว่าการ infect การ infect ก็คือการสะท้อนอิทธิพลให้กับอีกฝ่ายถ้าเราไปด้วย mindset ที่ดีหรือถ้าเราเป็นคนมองโลกในแง่ดียังไงก็ตามพลังงานการมองโลกในแง่ดีนั้นจะถูกส่งต่อไปยังผู้อื่นด้วยแต่ถ้าคุณมองโลกในแง่ร้ายไม่ว่าจะมากหรือจะน้อยการมองโลกในแง่ร้ายนั้นก็จะถูกส่งต่อไปยังอีกฝ่ายหนึ่งเช่นกันครับคำถามคือคุณอยากจะแพร่พลังงานที่ดีหรือพลังงานที่ไม่ดีให้กับผู้อื่นผมก็จะตอบแบบนี้นะครับหากเราอยากให้ผู้อื่นปฏิบัติกับเราแบบไหนเราก็แค่ส่งพลังงานแบบนั้นไปให้เขาก่อนนั่นแหละครับและนี่คือการอินเฟกครับต่อไปครับตัวที่3ก็คือคอนเฟิร์มการคอนเฟิร์มก็คือการทวนคำพูดหรือการสรุปสิ่งที่อีกฝ่ายพูดออกมายกตัวอย่างเช่นคุณผู้ฟังบอกว่าวันนี้คุณเหนื่อยมากเลยคุณทำงานตั้งแต่เช้า9 โมงถึง5 โมงเย็นวันนี้ดูไม่ใช่วันของคุณเลยถ้าหากผมเป็นคนที่คอนเฟิร์มเป็นผมก็อาจจะตอบว่าคุณรู้สึกว่าวันนี้ไม่ค่อยใช่วันของคุณหรอครับนี่คือการคอนเฟิร์มครับแล้วผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับจากความสามารถในการสรุปก็คือคุณจะสามารถทำให้คนสำรอกข้อมูลออกมาได้มากขึ้นและถ้าคุณเอาไปใช้ในการเจรจายังไงคุณก็ได้เปรียบครับเพราะคุณได้ข้อมูลนั่นเองทีนี้ตัวที่4ก็คือ acknowledge คือการแปะป้ายนั่นเองวันนี้คุณดูเหนื่อยนะวันนี้คุณดูมีพลังงานมากเลยนะวันนี้คุณดูมีกำลังใจมากเลยนะซึ่งการแปะป้ายเนี่ยแหละครับเราได้พูดกันไปในข้อก่อนหน้านี้แล้วและตัวสุดท้ายครับก็คือ rapport rapport ก็คือการเรียนแบบพฤติกรรมการเรียนแบบคำพูดหากต้องอธิบายเรื่องของการ rapport ครับมันจะเป็นอะไรที่ลึกมากแต่ผมจะอธิบายแบบนี้ครับมนุษย์ล้วนแล้วจะถูกดึงดูดเข้าหาสิ่งที่เหมือนกันได้ง่ายกว่าเสมอครับคุณจะรู้สึกว่าคุณเข้าหากับคนที่มองโลกในแง่ดีได้ง่ายถ้าคุณเป็นคนมองโลกในแง่ดีแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้มองโลกในแง่ดีคุณก็จะไม่ค่อยรู้สึกเอนจอยกับการอยู่ในแวดวงคนมองโลกในแง่ดีสักเท่าไหร่เพราะมันไม่และพอกันนั่นเองมันจึงเป็นเหตุผลครับว่าเราจะอยู่กับสิ่งที่คล้ายๆหรือมีพลังงานในระดับเดียวกับเราเสมอเพราะมันแรปพอกันนั่นเองทีนี้ถ้าหากเอาไปใช้ในการเจรจาครับหากอีกฝ่ายเป็นคนพูดเร็วคุณก็ลองเพิ่มสปีดการพูดหากอีกฝ่ายเป็นคนพูดช้าก็ลองลดสปีดการพูดหากอีกฝ่ายถอดเสื้อสูทคุณก็ลองถอดสูทตัวเองดูแล้วก็ใส่เสื้อเชิ้ตอย่างเดียวมันจะได้แรปพอกันหากอีกฝ่ายกำลังยิ้มคุณอาจจะค่อยๆเรียนแบบการยิ้มก็ได้วิธีการแรปพอนะครับมันจะมีทฤษฎีหลายอย่างมากมันมีรายละเอียดเยอะมากแต่หลักการสำคัญก็คือค่อยๆทำโดยที่ไม่ให้อีกฝ่ายรู้ตัวครับคุณไม่จำเป็นจะต้องแรปพอแบบเขาเรียกว่าเขายิ้มปุ๊บคุณยิ้มตามเลยแบบนั้นมันจะดูแปลกครับแต่ถ้าเขายิ้มและคุณค่อยๆยิ้มตามหลังจากนั้นประมาณ10 วินาทีอีกฝ่ายจะรู้สึกชอบคุณมากขึ้นโดยที่เขาเองก็ตอบไม่ได้ครับว่าเพราะอะไรแต่ในทางจิตวิทยาก็คือคุณได้แรปพอเขาไปแล้วนั่นเองเอาล่ะครับทีนี้เรามาพูดถึงเฟสที่4หนึ่งในการเจรจาสิ่งที่เรามักจะกลัวกันมากที่สุดก็คือการกลัวถูกปฏิเสธถูกต้องไหมครับความจริงแล้วเป็นแบบนี้ครับการถูกปฏิเสธ
คือสิ่งที่ดีครับและเป็นสิ่งที่คุณควรรีบเอามาให้ได้ด้วยเดี๋ยวผมจะอธิบายขยายตรงนี้เพิ่มนะครับ confront with no การถูกปฏิเสธคือเครื่องยืนยันความได้เปรียบของคุณหากเราย้อนกลับไปในแนวทางการสานสัมพันธ์เมื่อก่อนก็คือเราควรทำให้อีกฝ่ายพูดคำว่าใช่ถูกต้องหรืออะไรก็ตามที่เป็นการตอบรับคำพูดของเราในเชิงบวกถูกต้องไหมครับแต่ในหลายแง่มุมโดยเฉพาะในการเจรจามันจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีผมจะยกตัวอย่างนะครับว่าผมเป็นคนขายเครื่องกรองน้ำและผมจะขายเครื่องกรองน้ำให้คุณผู้ฟังผมอยากให้คุณตอบผมได้นะครับคุณผู้ฟังครับวันนี้ผมมีข้อเสนอสำคัญอยากจะมาคุยกับคุณพอจะคุยกับผมได้ไหมครับทีนี้ถ้าคุณตอบว่าได้นะครับคุณผู้ฟังปกติแล้วดื่มน้ำไหมครับคุณก็อาจจะตอบว่าดื่มครับหรือใช่ครับคุณเห็นว่าการดื่มน้ำมีความสำคัญต่อตัวคุณใช่ไหมครับและทีนี้จะเป็นอย่างไรครับหากเราอยากจะนำเสนอเครื่องกรองน้ำตัวหนึ่งที่สามารถเพิ่มคุณภาพน้ำให้คุณและมีสุขภาพที่ดีขึ้นคุณอยากจะซื้อไหมครับการขายแบบนี้ครับคือการขายที่เรียกว่าเก่ามากเขาจะเปิดประโยคด้วยการให้คุณตอบว่าใช่ตอบตกลงหรือตอบว่าถูกต้องก่อนแต่พอสุดท้ายพอปิดประโยคด้วยการขายคุณจะรู้สึกว่าเซลล์คนนี้ไม่จริงใจเลยแต่ทีนี้ครับหากผมเป็นเซลล์อีกคนหนึ่งที่สามารถทำให้คุณตอบปฏิเสธได้ก่อนมันจะเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ฟังรู้สึกว่าการดื่มน้ำเนี่ยมันไม่สำคัญกับคุณสักเท่าไหร่หรือเปล่าครับคุณก็อาจจะตอบผมว่าไม่และทีนี้ผมอาจจะนำเสนอเครื่องกรองน้ำครับผมมีเครื่องกรองน้ำตัวหนึ่งอยากจะมานำเสนอขายให้กับคุณคิดว่าคุณสนใจอยากจะดูตัวนี้ก่อนไหมครับและยิ่งคุณตอบว่าไม่นะครับคุณจะรู้สึกว่าคุณมีอำนาจเหนือผมมากขึ้นและสิ่งที่ผมจะทำต่อจากนั้นก็คือผมจะค่อยๆเริ่มเก็บข้อมูลของคุณอาจจะเป็นการถามมากขึ้นแล้วปกติคุณเป็นคนดื่มน้ำแบบไหนล่ะครับน้ำธรรมดาหรือน้ำแร่พอดีผมอยากจะขอข้อมูลตรงนี้มาพัฒนาผลิตภัณฑ์หน่อยพอจะช่วยหน่อยได้ไหมครับทีนี้คุณจะตอบตกลงง่ายขึ้นเพราะคุณได้ตอบปฏิเสธไปแล้วและเดี๋ยวผมจะอธิบายครับว่าทำไมการตอบปฏิเสธมันถึงสำคัญมากและจะทำให้คุณได้เปรียบในการเจรจามนุษย์ทุกคนต้องการอำนาจครับและการที่พวกเขาได้ปฏิเสธคุณในการเจรจามันก็คือการที่คุณมอบอำนาจบางอย่างให้กับพวกเขาและเมื่อพวกเขาปฏิเสธคุณไปเมื่อนั้นเองแหละครับที่การเจรจาเพิ่งจะเริ่มเกิดขึ้นว่ากันว่าครับหากเราอยากจะเจรจาเราก็อยากทำให้คนตอบตกลงกับเราแต่เราจะแน่ใจได้อย่างไรว่าบางครั้งบางทีคนที่ตอบตกลงเราบางทีเขาอาจจะตอบส่งๆเพื่อจะหนีออกจากการคุยกับเราก็ได้โดยเฉพาะคนฝั่งตะวันออกครับเราจะไม่ค่อยปฏิเสธตรงๆเราอาจจะตอบตกลงก่อนแล้วก็ค่อยๆหาทางชิ่งออกมาการตอบตกลงมีอยู่3รูปแบบครับแบบที่1คือ fake agreement คือการตอบตกลงลวงแบบที่2คือ confirm agreement การตอบตกลงเพื่อยืนยันแบบที่3ครับก็คือ final agreement คือการตอบตกลงครั้งสุดท้ายการตอบตกลงทั้ง3ประเภทนี้มีความสำคัญแตกต่างกันมากครับส่วนใหญ่แล้วหากเราใช้วิธีที่ทำให้อีกฝ่ายตอบตกลงบ่อยๆหลายครั้งการตอบตกลงนั้นมักเป็น fake agreement ครับก็คือตอบตกลงส่งๆไปก่อนเพื่อที่จะไม่ต้องพูดคุยอะไรเยอะส่วนการตอบตกลงแบบที่2ก็คือ confirm agreement ก็ยืนยันว่าเราจะทำสิ่งนี้นะแต่การตอบตกลงที่สำคัญที่สุดและทรงพลังที่สุดคือการ final agreement ครับคือการตอบตกลงที่มีการเขียนมีการเซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรมีการทำสัญญานั่นเองตราบใดก็ตามที่คุณยังไม่สามารถทำให้การตอบตกลงนั้นเป็น final agreement ได้การตอบตกลงนั้นจะยังไม่มีอิทธิพลมากพอในการเจรจากับคุณแต่ทีนี้การระวังทำให้ผู้เจรจาตกลงก่อนเป็นสิ่งที่ไม่มีประสิทธิผลครับแต่ถ้าคุณทำให้คนอื่นหรือคนที่กำลังเจรจากับคุณปฏิเสธคุณมาก่อน
เขาจะรู้สึกว่าการตอบตกลงของเขาหลังจากนั้นมันจะต้องมีน้ำหนักมากขึ้นคำปฏิเสธจึงไม่ได้หมายถึงความล้มเหลวแต่มันหมายความว่าอีกฝ่ายต้องการข้อมูลเพิ่มหรือกำลังรู้สึกไม่สบายใจกับบางอย่างและเมื่อคุณได้ข้อมูลตรงนี้ว่าเขากำลังไม่สบายใจกับบางอย่างนั่นคือโอกาสที่ดีครับดังนั้นการปฏิเสธจะทำให้ผู้พูดรู้สึกปลอดภัยมั่นคงและมีอำนาจมากขึ้นจงกระตุ้นให้คู่เจรจาของคุณปฏิเสธเมื่อพวกเขารู้สึกว่ามีบางอย่างที่เขาอยากรู้และเมื่อพวกเขาปฏิเสธพวกเขาจะมั่นใจมากขึ้นและสบายใจที่จะรับฟังคุณมากขึ้นจงทำให้พวกเขาปฏิเสธคุณนั่นเองและนี่ก็คือกลยุทธ์เล็กๆน้อยๆจากหนังสือ Never Split the Difference นะครับจริงๆเราได้ทำเนื้อหานี้แบบเขาเรียกว่า full episode ใน Premium Content ในซีรีส์ทุกท่านสามารถดูได้ผ่านลิงก์ข้างล่างนะครับเดี๋ยวพวกเราจะวางลิงก์ไว้ให้หรือทุกท่านสามารถกดปุ่มจอ YouTube Membership และเลือก Premium Content ได้เลยหากคุณรู้สึกว่าคุณกลัวการเจรจาแล้วไม่รู้ว่าจะต้องพูดหรือจะต้องทำอะไรในการเจรจาที่มันมีทั้งความกดดันมีการคาดการณ์ไม่ได้แถมมีเรื่องจิตวิทยามนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้องอีกบทเรียนนี้เหมาะกับคุณมากๆครับและเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ก็ได้เวลาแล้วครับในวันนี้ทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวสิงห์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ